สำหรับท่านที่เปิดเข้ามาเจอคลิปนี้นะครับแอดมินก็มีเรื่องจะเตือนนะครับจะบอกว่าตัวคุณนะครับในช่วงนี้ให้ระมัดระวังนะครับเรื่องของการมีเรื่องมีราวการทะเลาะเบาะแว้งนะครับเพราะว่ามันอาจจะทำให้ตัวของคุณเนี่ยเลือดตกยางออกได้ในช่วงนี้นะครับดังนั้นงดในเรื่องของการมีปากมีเสียงนะครับขับรถขับลาเดินทางไปไหนมาไหนโปรดให้ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษในช่วงนี้เป็นต้นไปนะครับนะระมัดระวังพิเศษเลยนะครับเรื่องของการมีปากมีเสียงการขับรถปาดกันไปปาดกันมาเนี่ยอาจจะมีการแบบคอมเมนต์การมองหน้ากันด่ากันหรือเวลาคุณเดินไปไหนเนี่ยอาจจะมีโดนเขาคอมเมนต์เอาก็ได้นะครับช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะมันอาจถ้าอย่างเบาเนี่ยอาจจะมีเรื่องกับตบตีชกต่อยกันอย่างหนักอาจจะถึงขั้นใช้อาวุธทำลายร่างกายบาดเจ็บสาหัสต้องเข้าโรงพยาบาลหรือเป็นคดีความขึ้นลงขึ้นศาลเลยก็ได้นะครับยังไงช่วงนี้ก็ใช้ชีวิตอย่าประมาทนะครับแอดมินก็ขอเตือนไว้ด้วยความเป็นห่วงครับ